กลับมาถึงช่วงนี้ซันเดย์ช่วงที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสัตว์เลี้ยงมาใช่แล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านก็จะได้สาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงดูไม่ว่าจะเลี้ยงดูสุนัขหรือแมวหรือว่าสัตว์ต่างๆที่อยู่คู่บ้านของเราเนี่ยจะเลี้ยงดูยังไงวันนี้พี่หมอนุชมาให้คำตอบใช่แล้ววันนี้เรื่องที่พี่หมอจะมาคุยฝากกับพวกเรานะคะคือเรื่องราวของโรคที่มักเกิดในน้องลูกแมวจะมีอะไรบ้างนะคะจะมีวิธีรับมือขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังพี่หมอเลยค่ะครับกลับมาช่วงนี้แล้วนะฮะวันนี้พี่หมอนุชก็มาอยู่กับเราเหมือนเดิมฮะสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่หมอเดี๋ยววันนี้เราจะมาซักถามพี่หมอเรื่องของโรคที่มักเกิดในลูกแมวกันดีกว่าลูกแมวตัวน้อยๆอย่างเงี้ยเนาะลูกแมวดูเป็นลูกแมวขนาดนี้มันดูไม่น่าจะมีโรคภัยอะไรเลยอะหรือว่ายังไงแล้วโรคที่เขาเป็นบ่อยๆนี่มีโรคอะไรบ้างคะจริงๆในลูกแมวตั้งแต่เกิดมานะคะก็คือที่เสี่ยงที่สุดก็คือพวกหัดกระหวัดแมวนะคะพอเกิดมายิ่งอายุน้อยๆเนี่ยตัวเล็กๆเท่าแบบลูกหนูอะไรเงี้ยเดือนครึ่งเนี่ยถ้าเกิดติดพวกหวัดหรือหัดแมวเข้าไปโอกาสเสียชีวิตแบบสูงมากค่ะมีโอกาสตายแบบบางตัวเป็นต้องทำใจเลยพอๆกันเลยไหมคะความรุนแรงของ2โรคนี้หัดจะหนักกว่านะหัดจะตายเยอะกว่าเป็นไวรัสค่ะมันเป็นโรคไวรัสชนิดหนึ่งในแมวแต่ว่ามันจะรุนแรงมากในลูกแมวเพราะว่าลูกแมวเขาเกิดมาร่างกายแข็งอ่อนแอใช่โดยเฉพาะลูกแมวกำพร้าอย่างเช่นลูกแมวจรจัดนะคะบางทีแม่แมวคาบไปแล้วมันคาบไม่พ้นทำลูกแมวตกทีนี้ด้วยความที่บางทีแม่แมวเนี่ยลูกแมวมันมีเยอะไงเขาก็ต้องสัญชาตญาณเขาอะเขาต้องเอาตัวที่มันรอดก่อนตัวที่ไม่รอดบางทีเก็บไม่ได้เขาก็ทิ้งพอทิ้งคือเราไปเห็นปุ๊บก็ร้องเราจังหวะเนี้ยที่เป็นลูกแมวกำพร้าเนี่ยแหละจะเป็นตัวที่ทำให้เขามีภูมิน้อยพอมีภูมิน้อยความสามารถในการต้านทานโรคของเขาก็น้อยเช่นกันครับค่ะแสดงว่าโรคหัดแมวนี่เป็นได้ตั้งแต่แมวเล็กๆถึงแมวโตเลยใช่อย่างนี้มีวิธีป้องกันไหมครับสมมติแบบแมวที่บ้านคลอดลูกอะไรถ้าแมวที่บ้านคลอดลูกนะคะพอเรามีลูกแมวคลอดเนี่ยเราก็แนะนำว่าอย่าไม่ให้มีแมวตัวอื่นเข้ามาคือไม่ต้องมีใครมาเยี่ยมค่ะกักบริเวณแล้วก็แม่แมวเนี่ยถ้าทำวัคซีนแล้วเนี่ยก็จะทำให้ลูกแมวนี่มีภูมิเพราะลูกแมวมีภูมิจากการกินน้ำนมของแม่แมวลูกแมวที่ดีควรจะหย่านมเนี่ยประมาณเดือนครึ่งถึง2 เดือนนะคะเพื่อให้ภูมิคุ้มกันจากแม่นะคะทีนี้พอผ่านไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากักบริเวณไว้แล้วไม่มีแมวตัวอื่นมาเดินวนไม่อยู่ในช่วงฤดูฝนอย่างฤดูเนี่ยเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่เป็นหวัดเพราะว่าเป็นหน้าฝนด้วยใช่ค่ะเป็นหน้าฝนแมวสังเกตแล้วถ้าเรามีแมวแถวบ้านแล้วค่ะจะได้ยินเสียงแมวจามชิวๆแต่ด้วยความที่เป็นลูกแมวเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ความเสี่ยงของลูกแมวเนี่ยมันจะมากกว่าแมวโตจริงๆแมวโตก็เป็นนะคะแต่ไม่ค่อยตายความรุนแรงก็เลยต่างกันใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าลูกแมวตัวเล็กภูมิคุ้มกันเขายังน้อยถ้าเกิดน้อยกว่าเดือนนะโดยมากเสียหมดเลยถ้าน้อยกว่าเดือนนึงนะเพราะฉะนั้นก็คือทางที่ดีก็คือให้เขาทานนมแม่เพราะว่าเขาจะมีภูมิกันใช่ไหมประมาณควรจะจากแมวตัวอื่นเดือนครึ่งขึ้นไปเลยใช่ไหมคะช่วงที่เขาเพิ่งคลอดนี่คือกักอย่างเดียวเท่านั้นใช่กักอย่างเดียวแล้วถ้าในช่วงหน้าฝนก็ต้องดูแลสภาพแวดล้อมใช่ก็เป็นหวัดอย่างสมมติไม่ใช่ว่าในบ้านเรามีแมว2 ตัวผู้ตัวเมียพอตัวเมียคลอดลูกตัวผู้ออกไปเที่ยวนอกบ้านนะคะตัวผู้ก็จะเป็นตัวเอาโรคมาให้เอากลับมาติดได้อีกบ้างก็คือทางที่ดีก็แยกเลยให้แม่ที่เป็นลูกอย่างเดียวใช่ก็ไม่ให้ออกไปไหนเลยแยกก่อนปลอดภัยก็คือ3 เดือนใช่คือแยกไปเลย3 เดือนใช่ไหมคะพี่หมอแล้วก็เริ่มทำวัคซีนลูกแมวตั้งแต่อายุประมาณ2 เดือนครับค่ะเพื่อเป็นการสร้างภูมิแบบกระตุ้นเอาตามการฉีดโดยการฉีดแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาป่วยขึ้นมาจริงๆแล้วติดเชื้อจริงๆแล้วค่ะเราพอมีวิธีสังเกตยังไงไหมคะว่าเขาป่วยแล้วลักษณะก็คือลูกแมวจะไม่กินคือออกชัดเลยว่าจะไม่กินหรือว่าถ้ากินจะเริ่มถ่ายเละเป็นแบบเป็นเหลวๆค่ะคือ2 อย่างไม่กินกับถ่ายเละอันนี้คือเป็นโรคหัดชัวร์หรือว่ามีเป็นอาการแบบนี้เป็นโรคอื่นได้ไหมคะก็เป็นได้นะคะถ้าไม่กินแล้วท้องป่องคือกินนมแล้วไม่ย่อยอะค่ะก็คือเป็นอีกโรคหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหัดเนี่ยก็คือจะไม่กินท้องเสียนะคะแต่ถ้าเป็นหวัดเนี่ยตาจะเจ็บคือตาจะแดงอักเสบแล้วก็เจ็บบางตัวก็จะตาเหมือนกับหนังตาข้างในค่ะมันจะเชื่อมกันจะปิดกันก็ต้องแหวกออกตรงนี้จะเจ็บคือเป็นไวรัสเหมือนกันแล้วนอกจากหวัดกับโรคหัดแล้วมีโรคอื่นไหมคะที่ก็จะมีพวกพยาธินะคะแต่ค่อนข้างน้อยถ้าโรคหลักๆ2 โรคนี้จะเยอะกว่าแล้วก็อีกอันนึงถ้าเป็นก็คือเป็นพวกติดเอดส์กับมะเร็งเม็ดเลือดขาวจากแม่
อ๋อหมายถึงว่าเป็นโรคที่ ติด จากแม่ ใช่ อันนี้เป็นมีโอกาสเป็นสูงไหมคะ น้อยนะน้อย ใช่ไห มากค่ะ แต่ก็เป็นในลูกแมวเหมือนกัน ใช่ แมวโตๆเป็นได้ไหมคะ แมวโตๆยิ่งเป็นได้ค่ะโดยเฉพาะแมวไปเที่ยวยิ่งเป็น อ๋อ เป็น มันติด ง่าย จากที่อื่น สังเกตว่าแมวนี่จะติดโรคนี่สำคัญหลักๆเลยออกไปนอกบ้านเนาะ เออใช่ ไม่ติดโรคอื่นมา ใช่ถ้าแมวอยู่ในบ้านไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ครับแล้วอย่างถ้าเป็นที่คุณหมอบอกมะเร็งไม้เลือดขาวใช่ไหมค ค่ะ รับมีวิธีรักษาคุณหมอ ตอนนี้ยังไม่มีวิธีนะคะ มีแต่ยาที่ช่วยยืดเวลาออกไป ค่ะ เหมือนกับเป็นภูมิอะค่ะ ฉีดเข้าไปเพื่อยืดเวลาให้แมวสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ ก็คือเหมือนเป็นโรคที่มาจากพันธุกรรมของแม่แมว เป็นไวรัส อ๋อ เป็นไวรัสที่แม่แมวได้รับมา เหมือนเอดส์แมวก็เหมือนเอดส์ ครับ คนเลยนะ แต่ว่า ค่ะ ไม่ได้ติดสู่คน ทีนี้เขาก็ไปรับเชื้อมาแล้วก็ทำให้พอคลอดลูกมาลูกติดเอดส์เนี่ยลูกบางตัวก็อยู่ได้นานบางตัวก็อยู่ได้แป๊บเดียว มันก็เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องชนิดหนึ่ง แล้ แล้ว ว ก็ ก็ เวลาเขาเป็นเราก็ไม่รู้เนาะเขาเป็นแบบชนิดไหน ใช่ ก็ เด่น หลีกเลี่ยงดี ห ก ลี ว่า กเลี่ยงค่ะ อืม คือถ้ามีคนตั้งครรภ์ในบ้านเนี่ย ถ้าเลี้ยง ค่ะ แมวอะค่ะ อาจจะต้องขอให้เหมือนแยกโซนกันนิดนึง อืม คือไม่ได้แปลว่ามันจะรุนแรงมากนะคะถื ค่ะ อว่าเราอยากให้มันคนเลี้ยงก็มีความสุข เพื่อความ แมว ปลอด ก็มี ภั ควาย มสุขใช่ เอาแบบอุ่นใจไว้ก่อนดีที่สุดเนอะ แล้วก็มีไอ้ท็อกโซคาร่าที่ตอนนี้กำลังมีคนพูดขึ้นมาว่าติดคนแล้วทำให้ผู้หญิงแท้ง อ๋อ นะคะเป็นโรคแท้งติดต่อเป็นโรคแท้งอะค่ะแท้ง ครับ พอตั้งครรภ์แล้วก็แท้งตั้งครรภ์แล้วก็ อัน แท้ง นี้ พว ได้ ก ยิ นั้น น ในข่าวเหมือนกัน แต่ตัวนี้มี ชื่ มา อโรคน าน ว่า แล้วนะ อะไรนะ เป็นท็อกโซคาร่ากอดีไอ Toxocara เป็นคล้ายๆเชื้อพยาธิตัวหนึ่งอะ ครั ค่ะ บ นะคะ แต่ว่าเจอน้อยในบ้านเราเจอน้อยแต่ว่าโดยมากปกติถ้ามีเคสตั้งครรภ์แล้วก็มีแมวหมอแนะนำหมด แยก คือ ดีที่สุด เราอยากจะให้เขาเลี้ยงแมวอย่างคุณภาพชีวิตทั้งแมวแล้วก็คนที่ดีทั้งนี้ อืม ใช่แต่ไม่ต้องกังวลไม่ได้ติด ไม่ได้แปลว่ามีแมวจะท้องปุ๊บจะติดปั๊บ จะต้องติด ไม่ใช่ ประ น้อย จำ มาก แล้วมันติดเข้าไปยังไงอะคะโรคนี้ติดมาสู่คนท้อง พวกนี้ติดการสัมผัสอะค่ะ อืม ไข่พยาธิเลย ครับ ในการสัมผัส แล้วก็บางทีคนรักแมวอะก็จะหอมแก้ม อ๋อ เลียปาก เล่นนวลเนียเอามานอนด้วย ใช่ อะไรอย่าง ต เงี้ย ลอด ใช่ เว ไหม ลา ใช่ บางทีถ้าคนท้องไม่แยกก็ลืมตัว เนอะ เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่ารักแมวทางที่ดีก็แยกไว้ก่อน แยกไว้ ดีที่สุด ก็ต้องดูแลกันดีๆนะฮะ อืม ถ้ามีลูกแมวน่ารักเกิดขึ้นที่บ้านนะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวสุดท้ายให้คุณหมอฝากดีกว่าถึงการดูแลพื้นฐานถ้าเราแบบมีลูกแมวเกิดมาที่บ้าน ค่ะ คือจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกแมวนะคะ สมมติว่าพอเราได้ลูกแมวมา หรือว่าเราไปเจอลูกแมวมา สิ่งแรกที่เขาต้องการคือนม ค่ะ ความอบอุ่นนะคะ นมก็คือเราก็ต้องหานม สมมุติว่าเป็นนมแมวก็ได้ ถ้าเป็นนมหรือว่าเราบังเอิญว่าเรามีแมวอยู่แล้วในบ้านเรา แล้วก็ไปเก็บแมวกำพร้ามา ค่ะ แล้วก็ถ้าแมวตอนนั้นเลี้ยงลูกอยู่ก็เอามาเข้าฝูงได้ ได้เหมือน กิ เขาไม่กัดใช่ไหมถ้าเป็นไม่ใช่ลูกเขา บางตัวอาจจะไม่กัดแต่บางตัวก็อาจจะนะ ต้องดู าจจะ ด้วยเหมือนกัน ไรู้แล้วก็เรื่องนม แต่ถ้าไม่มีนมแมวแม่แมวเลี้ยงเนี่ยก็ให้ไปซื้อนมแพะ อ๋อนมแพะที่เขาขายตามท้องตลาด ที่เราทานได้ ที่ อะ ช ใช่ ชง ใช่ ใช่ไหม เป็นแบบว่าสำเร็จรูปก็ได้ ค่ะ เป็นแบบผงก็ได้ หรือเป็นนมแมวผง ซึ่งสกัดมาจากนมวัว แล้วสกัดเอาเอนไซม์บางอย่างออก เพราะว่าแต่ว่าถ้ากินนมวัวเลยไม่ได้ อ๋อเพราะอะไร เพราะว่า พี่หม ท้องเสีย อืม เพราะว่าในแมวเนี่ยเขาไม่มีเอนไซม์ที่ย่อยนมวัว มันเหมือนคนที่กินนมวัวแล้วท้องเสีย อ่า ค่ะ เหมือนนี้เลยตอนเช้า ใช่ค่ะ เสียเลย เขาต้องแบบไปปรับเป็นไอตัวที่ไปกินนมวัวที่ดึงเอาน้ำตาลที่ชื่อแลคโตสออก ครับ ค่ะ แล้วถึงจะกินได้ แสดงว่าในนมแพ้นี่คือเขาสามารถ เขาจะไม่มี ทานได้ ใช่ ไม่มีตัวนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ เขาก็สามารถใช้นมแพะได้ พอเขากินนมแพะเสร็จ พอเราหานมให้ได้ นมแพะไม่จะเป็น UHT สำเร็จรูปนมผงอะไรก็ได้ค่ะ ได้ ที่ หม เป็ ด นนม แต่ขอให้เป็นนมแพ้ จริงไม่ต้องซื้อของสัตว์โดยตรงก็ได้นะ ที่หมอใช้เลี้ยงลูกแมวก็มียี่ห้อบางตามห้างอ่ะ ที่เรา มีใช้ พ ได้ บ มด เห็นทั่วไปที่เราทานได้ด้วยกัน ใช่ แต่ว่าขอไปอ่านดีๆว่าไม่ผสมนมวัว อืม แล้วก็ไม่ผสมนมผงอะไรเงี้ยค่ะ ขอเป็นนมแพะจริง ค่ะ ๆ และอย่างบางที่ถ้าเกิดว่าบ้านใกล้กลุ่มคนที่เขาเลี้ยงแพะอะไรเงี้ยค่ะ ไปขอเขาได้เพราะอิสลามเขาจะรีดนมแพะ อ๋อแบบนี้ ค่ะ ก็ เขา ได้ จะ ก็ได้แบบสดๆเลย ใช่ใช่ ได้อย่างนมที่ยิปกับซันเดย์เพิ่งไปเห็นมา มันจะเป็นร้านขายนะคะ แล้วก็เขียนว่านมแมว เป็นนมกล่องๆเหมือน UHT อันนี้คือ ใช่ก็คือ ได้เหมือนกันไหมคะ ได้เหมือนกันค่ะ คือเขาเอานมวัวแหละแต่ไปสกัดเอนไซม์ที่ตัวที่บอกว่าแมวกินไม่ได้เอาออ อ๋อ ก แล้วก็จะมีสารอาหารที่จำเป็นในนั้น ใช่ ใช่ไหม ใช่ที่เรื่องนมเสร็จก็มีเรื่องของที่อยู่อาจจะต้องอยู่ที่เหมือนกับให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ค่ะ แต่ว่าต้องให้ความอบอุ่นก็คือให้แสงไฟลงไปกับลูกแมวด้วย ด้วย อืมแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าลูกแมวจริง ๆ จะมีปัญหาเรื่องท้องผูกไม่ออก อ่า ท้องเสียอะไรเงี้ยค่ะ เราต้อง
ถ้าเป็นลูกแมวกำพร้าเราก็ใช้สำลีเนี่ยนะคะ สำลี ชุบน้ำอุ่น ค่ะ แล้วก็ถูตูดเขาว่าถูตูดกับจูช่องคลอดมันจะติดกันหมดเลยค่ะ ค่ะ ถูเป็นไงกระตุ้นให้เขาขับถ่าย อ๋อ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าแม่ตัวไหนเขาไม่เลี้ยงลูกเขาจริง ฮะ ๆ เราก็จับลูกเขาไปให้แม่เขาเลียก้นเลียจิ๋มเขาเลียจูเขาอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นการขับถ่าย อ๋ออันนี้ก็เป็นวิธีแก้ อันนี้เป็นเคล็ดลับ ได้ ของ ให้เขากลับมาเลี้ยงลูกเขาได้ ต้องให้เลียแต่ว่าถ้าไม่มีแม่อย่างที่บอกเราต้องทำเองเราต้องเช็ดตัว เช็ดตูดเขาเพื่อกระตุ้นอืดเช็ดช่องคลอดเช็ดอวัยวะเพศเพื่อกระตุ้นทำให้ฉี่ ค่ะ และนี้พอเรื่องกินละเรื่องอุ่นละก็เรื่องกินยังไม่หมดมันมีท้องอืดอีก ครับ กินมากก็จะท้องอืดถ้าท้องอืด อาหารไม่ย่อยอย่างนี้ ใช่ค่ะแล้วนมอ่ะบางทีนมแพะ กินยี่ห้อนี้ไม่ได้ขี้ไม่ออกก็มี โอ้ ก็ต้องเปลี่ยนไปกิน เปลี่ยน ยี่ห้อหนึ่ง อ๋อ ใช่ มี น ผล ด็กๆ เหมือนกันนะคะแล้วก็ ต้ ค่ อ อง ยๆ ลอง เปลี่ยนไป ต้องลองไปเรื่อยๆค่ะ อืม แล้วก็ถ้าท้องอืดนะคะให้ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะเหมือนเอาไข่ลวกค่ะคลึงให้มันกับเหมือนเด็ก ไข่ ๆ ประ อะ คบ กระตุ้น ทำให้แก๊สมันออกมา อืม ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของความสะอาดอย่างเช่น ถ้าเรามีลูกแมวอยู่ในบ้านแล้วก็มีคนมาเยอะก็ไม่ให้จับ ค่ะ นะ เดี๋ยวก็ลง ห้ามเลย คนข้าง เพ นอก ราะว่าเชื้อโรคจาก แมว คน อีก มาสู่แม ใช่ ว ใช่แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งถ้าแม่เป็นโรคอยู่แล้วที่หมอ ค่ะ เคยเจอนะ คือแม่เป็นขี้เลื้อน ครับ ลูก เดี๋ยวขี้เลื้อนขึ้น ติดได้ ติด ว่าเลย ขี้เลื้อน อันนี้ ขี้เลื้อน ก็คือ แห้งนี่จะติดเร็ว ต้ มา องแยก ก จากแม่เขาเลยไหมคะแล้วเราดูแล บางทีมันติดนะขี้เลื้อนกับเชื้อราเนี่ยถึงแม้จะแยกออกมาแล้วเนี่ยมันก็ติดนะ ก็ติด อ๋อเพราะเหมือนที่หมอเคยบอกมันไวมากเลย ไว เชื้อ ค่ะ มันไวมาก แล้วก็ลูกเด็กไงลูกน้อยมันจะภูมิไม่ค่อยดีโดยมากติดถ้าเป็นขี้เลื้อนกับเชื้อรายังทำอะไรไม่ได้จนกระทั่งอายุ 2 เดือน โอ้ อ๋อก็ต้องปล่อยเขาเป็นอย่างนั้นไปก่ เรา อน จะใช้แต่ยาทาได้อย่างเดียว แต่ทางที่ดีก็อยากให้เป็นโรคหัดโรคหวัดแล้วกันนะคะ ใช่ โรคที่เขาเป็นบ่อยๆ แล้วก็ ใน ฉีด ลู วั แม คว ซีนด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ กี่เดือนนะพี่หมอ เริ่มได้ที่ 2 เดือน 2 เดือน ใช่ค่ะ คล้ายๆคนก็ไม่ยากเกินไปนะโรคในลูกแมวพูดถึงลูกแมวเขาก็เหมือนเด็กก็คือ ใช่ อย่างที่พี่หมอแนะนำอย่าพยายามให้เขาดื่มนมแม่เขาถึงประมาณเดือนครึ่ง เดือนครึ่ง แล้วก็พอ 2 เดือนเนี่ยก็เริ่มฉีดวัคซีนได้แล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมแยกแล้วก็ระวังในเรื่องของการออกไปนอกบ้าน เป็นหลักเลยแค่นี้เองก็ง่าย ๆ แล้วเราก็ได้ความรู้ในเรื่องของโรคที่เป็นในลูกแมวแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณพี่หมอมากๆเลยค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะ ก็ได้รู้แล้วนะว่าการเลี้ยงดูน้องแมวเป็นยังไงบ้าง จะมีโรคอะไรที่เกิดกับเขาบ้างต้องรักษากันยังไงมันก็ไม่ยากเกินไปแล้วเพราะว่าพี่หมอมาให้คำตอบแล้ว แล้วก็ ใช่ครับ ยังไงเนี่ยมีสัตวแพทย์ทุกคนเนี่ยรอช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะ วันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนจากพี่หมอต้องขอบคุณพี่หมออีกแล้วนะคะ ใช่ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณครับ วันนี้ นะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการเราอีกแล้ว เราลงแล้วแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องแมวหิมาลายันยังอยู่กับเราต่อฮะ ยังอยู่กับเราต่อพี่อาร์ตก็ยังอยู่ต่อมารอ ครับ ให้ข้อมูลกับเราว่า เรื่องราวของแมวฮิมาลายันเนี่ยจะมีอะไรต่อวิธีเลี้ยงดูจะเป็นยังไงนะคะ ใช่แล้ว ห้ามพลาดเลยส่วนวันนี้อีฟกับซันเดย์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ไปแล้วครับ ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ